ดเจ้าหนาวละเดบ้านเฮาอยู่ไหนห้องเศร้าผู้เฒ่าเพิ่นโทรมาบอกคิดฮอดเดอยากสิกลับไปอยู่บ้านนอกในเมืองบางกอกมันมีแต่ความวุ่นวายในเมืองหลวงมีแต่การแข่งขันถ้าแน่เด้อความฝันอีกบ่นานสิกลับไปเมื่อหยุดยาวสิเฝ้าเมื่อหาสงกรานต์